ตอนนี้นะคะแพทกำลังอยู่ในพิธีกรรมที่เรียกว่า God Dance หรือว่า Veteran Dance นะคะอันนี้คือพิธีเปิดเลย เขาจะเริ่มด้วยการรำลึกถึงผู้ที่เสียชีวิตจากสงคราม A lot of us, we have family at the war in the past. They're fighting for our country. So we do these for them. We do prayers all the while that we do the dancing and the singing. งานนี้เริ่มจัดขึ้นตอน 5 โมงเย็นนะคะ ซึ่ง 5 โมงเย็นเนี่ยเริ่มรันVeteran Dance หรือว่า God Dance เนี่ยเป็นรอบๆไป เราจะเห็นว่าเนี่ยฮะหยุดแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มใหม่เป็นรอบๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีช่วงที่พักบ้าง แล้วอีกสักพักหนึ่งก็จะออกมาใหม่ เป็นแบบนี้ไปจนกระทั่งถึง 6 โมงเย็น 6 โมงเย็นเนี่ยค่ะคือเป็นแบบพีคเลยค่ะ จุดพีคของงานนี้เลยนะคะ ซึ่งเรากำลังรออยู่แพทว่าอีกสักประมาณไม่นานแล้วล่ะ พิธีเปิดแบบแท้จริงก็จะเริ่มขึ้นเขาเรียกว่า Grand Entry ก็คือการที่จะเห็นผู้คนที่ใส่ชุดประจำเผ่าแบบโอ้โหเต็มยศเลยนะคะ มารวมตัวกันอยู่ที่สนามแห่งนี้ Our drum group's back in the same place, same order. So I'm going to go ahead and 7.57 แล้วค่ะ drum roll call at the จะเข้าดาว start. นะคะ Just give me a little 3 นาทีเท่านั้น acknowledgement. Iron Coat, ตื่นเต้น River Camp, เดี๋ยวขอหาปักพื้นที่จับจองนะคะ Indian แพท Creek, จะหันหน้าไปทางนี้แล้ว Scout ข Society, บวนนะคะจะเริ่มมาทางทิศตะวันออก Medicine Thunder, เพราะว่าตะวันออกเนี่ยเป็นทิศ Buffalo ที่ Nation สะท้อนถึงการขึ้นของพระอาทิตย์เริ่มต้นจากตรงนั้น และการที่ทุกอย่างเนี่ยหมุนวน And then เป็นวง Farron กลมเขาจะ Kanash หมุนวน also ตามเข็มนาฬิกานะคะเพราะว่า always เป็น supporting การ us หมุน from ของ Cedar ด City. วงอาทิตย์อีกเช่นกัน ดังนั้นเนี่ย So we're สิ่ง glad ที่ to เกิด have ขึ้นเนี่ย him จะเกิด here ขึ้น with เป็น us วงกลม again. All right, we're just asking for all the dancers start making their way over there. We got the color guards already standing ready to go, and we have our staff carriers and Farron Kanash. เนี่ยโฆษกเขากำลังประกาศอยู่นะคะเมื่อกี้เขาก็จะไล่ชื่อ Gary เลยนะว่า Watson has been honored. แถวนี้มีไหมมาไหมโอ้โหชุดข้างหลังนี่คือโอ้โหเหมือนกับ Then we have the Utah Veterans Association that's ย้ taking อนเวลาก care ลับ of the ไป flag ในยุคที่พวกเขา details. ใส่ชุดเหล่านี้อยู่ Welcome, gentlemen. Thank you very much for always stepping up and helping us out. So dancers, make your way on over there. Once I get the okay sign from our arena director, ตอนนี้นะคะ we'll be taking off with our ใกล้เวลา 6 โมงเย็นแล้วค่ะ grand entry song. All right, ladies and gentlemen, cowboys, take your hats off. Gentlemen, Ladies and bear your gentlemen heads. มาค่ะ And ladies, please stand at attention as we present to you our grand entry, celebrating the people powwow here in South Jordan, Utah. Bring them on in. มาแล้วค่ะ Iron Coat, เซาจอแดน please rise. แล้วค่ะแกรนด์เอนทรี And ใกล้มากแล้ว banner ค่ะ that bears the great seal of the great ขยับ state ตัว of เองมานิดนึง Utah. เรา And เห็น then ว่า the เนี่ย NIA คือการเรียน GOW แบบ flag. We สี have แล้วก็ท่าทาง Rio ปล่อย walks ไป over ice. Get the banners here this evening. We learned during our procession. And then we have our representative. A lot of men will wear feathers in their powwows. The feathers are given down or are handed down from generation after generation. And we didn't just go to the zoo and ask for a feather. Maybe we did something good for a family or the person honored us with the feather or maybe with a gift, moccasin, a vest, a brooch, jewelry. They gifted us.
ladies, กับ welcome. ประสบการณ์ร่วมทั้งสำคัญกับชนพื้นเมืองอเมริกันแบบนี้ค่ะขนาดแพนเองเนี่ยเป็นคนนอกนะคะยังรู้สึกอบอุ่นวัฒนธรรมนี้ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะแกรนด์เอนทรีเมื่อกี้เข้ามานี่คือลุกเลยค่ะ Grand Entry Song ถือเป็นจุดตั้งต้นของงาน Powwow ค่ะเริ่มโดยผู้นำขบวนและนักเต้นหลักที่เรียกว่า Head Dancer จะเดินนำเข้าสู่สนามตามด้วยนักเต้นคนอื่นๆซึ่งขบวนทั้งหมดจะเดินตามจังหวะกลองในงานอาจมีกลองหลายวงแต่กลองที่ใช้ตีในช่วงเริ่มและสิ้นสุดพิธี Powwow คือกลองที่ชื่อว่า Host Drum ค่ะกลองถือเป็นองค์ประกอบสำคัญมากของงานถึงขนาดที่มีคนกล่าวว่าถ้าไม่มีกลองก็ไม่มีดนตรีไม่มีดนตรีก็ไม่มีการเต้นและถ้าไม่มีการเต้นก็จะไม่เกิดงาน Powwow กลองไม่ใช่แค่เครื่องดนตรีแต่ถูกมองว่าเป็นบุคคลซึ่งจะต้องให้ความเคารพอย่างสูงค่ะ We call the drum the big powwow drum. We refer to him as Grandpa. He's our grandfather. He's the heartbeat of our native land, our indigenous land here. That beat, that drumming, that's very similar to our very own heartbeat, that is used by these dancers, the men, the women, young, old, and they put together their moves, their footwork, their body motions, their regalia, their colors that they put into their outfit, the beads that they use, their feathers. They put it all into motion, as well as their footwork with this heartbeat that we create with the drum. กลุ่มคนตีกลองเรียกว่า Drum Group ซึ่งสมาชิกในกลุ่มกลองต่างๆมักจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อนค่ะถ้าตามแบบดั้งเดิมผู้ชายเท่านั้นที่จะสามารถตีกลองได้ส่วนผู้หญิงจะนั่งอยู่ข้างหลังผู้ชายทำหน้าที่ร้องเพลงประสานจนกระทั่งในช่วงกลางทศวรรษที่ 1970 ผู้หญิงถึงจะเริ่มตีกลองได้และทำหน้าที่ร้องเพลงรองหรือเพลงที่มีระดับเสียงสูงกว่าค่ะหลังจากเพลง Grand Entry ลำดับถัดไปเป็นการร้องเพลง Flag Song ซึ่งเป็นเหมือนเพลงชาติของชนพื้นเมืองจากนั้นก็ต่อด้วยเพลงแห่งชัยชนะหรือ Victory Song ค่ะนี่คือเพลงรอบใหม่นะคะชื่อว่า Victory Song เอาละค่ะ Victory Song เริ่มขึ้นแล้วค่ะขบวนเริ่มเคลื่อนตัวไปอีกครั้งแล้วนะคะการเต้นการร้องแล้วก็การตีกลองเนี่ยจะมีหลากหลายเพลงหลากหลายวิธีการมาก There are songs for everything that goes on. Some are prayer songs, some are happy songs, some are memorial songs, some are like war songs, enemy songs, so all kinds. But the thing is, when you're new to it, it sounds all the same, but it's not. But when you listen to it, it's different. There's two types of singing. The northern style, which is a higher octave, 6 to 12 guys sitting at the drum, one beat. That one beat is the heartbeat of a Mother Earth. That's been heard there, and it's been heard here. And then there's a southern, they call it southern style, which their singing style is different, but same thing. 6 to 12 guys at the drum with that same heartbeat. These two individuals, they have been entrusted with leading out our dancers. หลังจากจบการแสดงชุดเก่าไปนะคะชุดใหม่ก็มาต่อทันทีค่ะชุดนี้มีชื่อว่า Grey Hawk นะคะเหยี่ยวสีเทาตามความเชื่อของชนพื้นเมืองอเมริกันเหยี่ยวเป็นหนึ่งใน Spirit Animal หรือสัตว์ที่มีจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และมีพลังอำนาจบางชนเผ่าใช้เหยี่ยวเป็นสัตว์ประจำเผ่าหรือตราประจำตระกูลอย่างเช่นเผ่าโพโบลโฮปิชิเพวามิโนมินีรวมไปถึงชนพื้นเมืองบนชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงเหนือซึ่งมักจะแกะสลักเหยี่ยวไว้บนเสาโทเทมในขณะที่คนเหยี่ยวก็ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นกันจึงมักจะถูกรวมไว้ในเครื่องแต่งกายสำหรับพิธีกรรมค่ะ
โดยธรรมชาติเหยี่ยวเป็นนักล่าที่มีสายตาเฉียบคมที่สุดในบรรดานกล่าเหยื่อทั้งหมดมีพรสวรรค์ในการสังเกตและมีมุมมองที่กว้างค่ะแต่ไม่ใช่แค่การมองทางกายภาพเท่านั้นนะคะในเชิงจิตวิญญาณมันยังมองเห็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติด้วยชนพื้นเมืองเชื่อว่าเหยี่ยวมีพลังในการปกป้องอันทรงพลังเป็นผู้นำทางที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นบรรพบุรุษที่คอยดูแลและคุ้มครองให้ลูกหลานปลอดภัยค่ะในบางชนเผ่าเชื่อว่าเหยี่ยวเป็นผู้พิทักษ์เป็นเสมือนดวงตาจากเบื้องบนที่คอยส่งสัญญาณเตือนภัยเพื่อให้หัวหน้าเผ่าได้เตรียมแผนรับอันตรายในการปกป้องชนเผ่าของตนเองถึงแม้ความหมายของเหยี่ยวในแต่ละชนเผ่าอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างแต่โดยรวมแล้วเหยี่ยวเปรียบเสมือนตัวกลางระหว่างมนุษย์กับอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณโดยจะบินโฉบลงมาเพื่อรวบรวมรายละเอียดที่เกิดขึ้นบนโลกแล้วส่งสารไปยังผู้สร้างที่อยู่เบื้องบนค่ะในขณะที่การเต้นเกรย์ฮอคมีสิ่งหนึ่งที่ผู้เต้นสวมใส่เอาไว้เพื่อใช้ส่งเสียงในการสื่อสารไปถึงผู้สร้างเช่นกันแต่อีกในหนึ่งมันยังถูกใช้ในเรื่องของการต่อสู้ด้วยค่ะ Bells to tell that if it was an enemy is that I'm here beware I'm here the gods I'm here for prayer for songs and it's just telling the elements that I do this with no harm but to dance on Mother Earth I'm here listen to me with the movement and that's just asking in a very polite way that if there's not to startle the animals or to spook the people or the gods maybe I have a heavy heart maybe I'm having a hard time with life maybe my health is not the best but those are like a replacement for prayer we're asking for that prayer and also a teaching tool is that to dance for one that can't dance and now it's easier to put a bell on your regalia because it's less expensive and just became fashion we use aluminum to celebrate the sound of it but back then they used a lot of different shells teeth from an animal that we hunted because nothing was wasted the hooves the antler we made into some sort of like a sound and we still do that todayจะถ่ายให้ดูบรรยากาศตอนนี้นะคะนี่ค่ะขออนุญาตเดินสำรวจนิดหน่อยในแต่ละเต็นท์เนี่ยเขากำลังเตรียมตัวกันอยู่นะคะเตรียมตัวเพื่อประกวดหลังจากงานแกรนด์เอนทรีแล้วเนี่ยก็จะมีการประกวดกันนะคะบรรยากาศนะคะในแต่ละเต็นท์นี่ค่ะก็จะมีคนแบบว่าช่วยกันแต่งตัวมีทั้งแบบรุ่นเยาว์วัยด้วยนะนี่นะคะข้างหลังแพทเป็นน้องตัวน้อยใส่ชุดชนพื้นเมือง If you want to dance, if your parents or your grandfather went to war, you dance for them too. So it just keeps the culture alive. It is beneficial for some of the youth. They're born in the cities and then they kind of lose their culture, their language. The local schools are getting involved in it. They put up powwows. So then they can get their culture back. It teaches a lot of cultures, where your background from, and all that. Even in the urban cities, it's bringing them out. This is bringing them back up. So. คล้ายๆกับการประกวดนางงามนะคะนอกจากมากันเป็นแบบกลุ่มก้อนแล้วเนี่ยก็ยังมีแบบประกวดแบบ individual ก็คือเป็นรายบุคคลไปเลยตัวเล็กน่ารักมากเลย I'm 4 years old. ก็จะมีการแนะนำตัวกันฉันชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็หมวกนี้มาจากเผ่าไหนนะคะจะเห็นว่างานนี้นะคะเป็นงานที่รวมตัวกันของชนพื้นเมืองไม่ใช่แค่เผ่าเดียวแต่ว่าหลายๆเผ่าเขาก็มารวมตัวกันทำกิจกรรมต่างๆไม่จำกัดอายุไม่ว่าจะหญิงชายเด็กผู้ใหญ่คนสูงอายุทุกคนมารวมตัวกันค่ะแล้วก็แพทเชื่อว่าเขาจะรู้สึกภาคภูมิใจกับงานนี้ภาคภูมิใจกับสิ่งที่เขาเป็นนักเงาของเขา
A princess crown is made for a young woman is selected to represent their tribe. And so they have the honor of traveling and representing their tribe, going to different powwows or events where they're invited and pretty much out there to show that there's other tribes out there. So when you see a crown and you recognize every powwow, then you know what tribe she came from, and you go and say hello. It's good to see that you're representing your people. So it's good to have them. There's like lots of them around here in the United States. และเรื่องของชุดเนี่ยคือจริงๆอันนี้แพทเข้าใจผิดเลยนะตอนแรกเนี่ยแพทก็บอกไปว่าฉันรู้สึกว่าฉันทึ่งกับคอสตูมของคุณมากชาวนาโวโฮที่แพทไปคุยด้วยบอกว่าอย่าเด็ดขาดเลยนะอย่าใช้คำว่าคอสตูมเพราะว่านี่ไม่ใช่แค่ชุดแค่คำว่าคอสตูมเนี่ยมันหมายถึงแบบว่าเหมือนเด็กแต่งตัวไปงานฮาโลวีนอย่างนั้นถึงจะใช้คำนี้แต่ว่าชุดเหล่านี้เนี่ยคือชุดที่มีความสำคัญทางจิตวิญญาณและเขาส่งกันมาจากรุ่นสู่รุ่นThat is the biggest no-no. We never, ever, ever refer to it as costume because costume is what people wear, kids wear during Halloween. Costume to us is like Halloween costume. It has no meanings to it, no value to it. It means nothing. When we wear our traditional regalia, and then that tells you a lot about our way of living, the pride of that Native people and extended family and their tribe and their nation. That's the representation. It's our spiritual side. We pray. It's always going to be regalia or outfit. ดังนั้นนะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มาคุยกับชนพื้นเมืองหรือมาถามเขาหรือต้องการที่จะชื่นชมว่าโอ้ชุดคุณสวยจังเลยอย่าใช้คำว่าคอสตูมนะคะให้ใช้คำว่าเอาฟิตหรือว่า regalia แทนก็จะไม่สร้างความโกรธหรือขุ่นเคืองให้กับชาวพื้นเมืองคือแพทก็ได้รับการเตือนมาจากชาวนาโวโฮเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปพูดสุ่ม4สุ่ม5เขาอาจจะโกรธได้นะ Do not say, "Oh, I love your costume," because a lot of natives they're going to react in an angry way and say harsh things to you. ชุดเหล่านี้เนี่ยคือชุดที่อย่างที่แพทบอกมีความสำคัญทางจิตวิญญาณและเขาส่งกันมาจากรุ่นสู่รุ่นชุดเนี่ยนะคะบางคนนะเขาบอกว่าได้มาตั้งแต่รุ่นแบบปู่ย่าตายายอาจจะแบบนับขึ้นไป 5-6 รุ่นเลยด้วยซ้ำ For some people it can be as old as 5 generations, maybe older. The outfit are going to be new. It's just they stick with the design and the colors and the pattern that's been handed down from their ancestors. They try to keep it the same. They don't want to change it up because that's not how their great-grandfather had it. So they try to keep it the same way. It just stays in the family. It'll be strictly traditional. ตอนนี้โฆษกก็กำลังบรรยายนะคะบอกว่างานนี้เนี่ย Northern จัดขึ้นอย่าง traditional. ดั้งเดิม traditional มากพยายามที่จะรักษาความเป็นต้นตำรับของชนพื้นเมืองแต่ละเผ่าเอาไว้ข้อสังเกตที่โดดเด่นอย่างหนึ่งก็คือชุดค่ะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเสิร์ชข้อมูลเข้าไปว่า Powwow เราก็จะเห็นว่าโอ้โหดูตื่นตาตื่นใจจังเป็นการที่มารวบรวมคนที่ใส่ชุดสวยๆมาเต้นระบำกันแต่ในความคิดของชาวพื้นเมืองนะคะงาน Powwow เทศกาลนี้มีความเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของพวกเขาอย่างลึกซึ้งเพราะว่าจุดประสงค์หลักของการที่จัดงาน Powwow ก็คือการที่กลับมาเจอกันมาร่วมกันส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กันในหมู่ของชนพื้นเมืองเองเพราะว่าในอดีตเนี่ยชนพื้นเมืองเราก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับชนพื้นเมืองมาบ้างนะคะว่าพวกเขาเนี่ยมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการถูกพรากออกจากดินแดนโดนขับไล่ต่อสู้ทำสงครามกับคนขาวดังนั้นเนี่ยมันมีเรื่องเศร้ามันมีเรื่องแห่งความหดหู่เขาจึงมาร่วมกันเพื่อที่จะทำให้ชุมชนสังคมนี้แข็งแรงทำให้ลูกหลานจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยมีความภาคภูมิใจในความเป็นรากเหง้าของตัวเองนี่คือจุดสำคัญของเทศกาลPowwowค่ะ It's not just about our people putting on regalia
and going out there and jumping around and screaming. That's not what a powwow is about. Reuniting, gathering with our loved ones, with our old friends, making new friends, and meeting new family. That's what a powwow is about. And another thing, a big thing that the powwow is about, it's about healing from physical disability or mental disability. Maybe we have loved ones that aren't here no more, that have been taken to the spirit world. Maybe we have loved ones that are fighting in the armed forces. Whatever the case, every one of us in some way or form, we're hurting. So when we go over here to the powwow and we see the young people, the people who are able to dance, and we hear the drumming, that's healing for us. That brings healing to those of us who aren't able to dance. It brings healing for those of us who are hurting, that are grieving, that are missing somebody.รอบสนามตอนนี้ทุกคนยืนเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นการให้เกียรติเป็นการรำลึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะดังนั้นเนี่ยโฆษกเขาก็ประกาศว่าช่วยลุกขึ้นยืนขึ้นมาก็จะเป็นทำนองที่รู้สึกได้เลยถึงแม้ว่าจะฟังไม่เข้าใจว่าเนื้อหาพูดว่าอะไรนะคะแต่ว่าจังหวะมันจะค่อนข้างซอฟต์กว่านุ่มกว่าเบากว่าแล้วก็ค่อนข้างสงบกว่าก็เริ่มเดินเข้าไปสมทบเรื่อยๆนะคะก็เหมือนเป็นการเดินเข้าไปเพื่อให้กำลังใจสมทบความรู้สึกกันมอบความรู้สึกปรารถนาดีให้แก่กันนะคะแล้วก็ร่วมอุทิศร่วมรำลึกให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วตรงกลางตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นญาติของผู้ที่ล่วงลับนะคะจะเห็นว่าเขาใส่ชุดดำถ้านึกถึงอย่างเมืองไทยเนี่ยเวลาที่เราจัดงานศพกันก็จะมีพระสวดใช่ไหมคะหรือว่าถ้าเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยไปเล่นกีตาร์ไปเปิดวงกันคือเหมือนเป็นการร้องเพลงเหมือนเป็นการสวดเพื่อที่จะส่งวิญญาณของผู้ล่วงลับเนี่ยไปสู่สุคติไปสู่ที่ที่ดีดังนั้นเพลงนี้เนี่ยจึงเป็นเพลงที่มีความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งอย่างข้างหลังนี้นะคะบางคนเนี่ยที่เข้าไปเดินในขบวนก็ไม่ใช่ญาติโดยตรงแต่ว่าเป็นเพื่อนร่วมชนเผ่าหรือบางทีอาจจะไม่ใช่ชนเผ่าเดียวกันก็ได้แต่เป็นชนพื้นเมืองเขาก็เดินเข้าไปร่วมให้กำลังใจกันร่วมส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับญาติของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ All part of that healing that we get. People go to church and listen to the pastor. That's healing for them. The choir's up there singing their song. The same way with our people, we go to the powwow. The singing, the drumming, the dancing, the humor, the love, the fellowship of our people being together. So it has a lot of traditional meaning that it was then and is today, and hopefully it doesn't die out tomorrow.